อันนี้เดี๋ยวมาทำข้อมูลเก็บไว้ครับก่อนที่จะประกอบไว้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆไว้เทียบเคียงหรือไว้ค้นหาสำหรับคนที่สนใจรายละเอียดที่มากกว่าปกตินิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับมอเตอร์บาแฟงนะครับมอเตอร์บาแฟงก็คือในรถจีนตอนนี้เนี่ยรถทางเลือกที่เป็น e-bike ครับมักจะใส่มอเตอร์บาแฟงหรือมอเตอร์เฮาส์แบรนด์แต่ตอนนี้อะไรที่เป็นแมสสุดผลิตให้กับหลายๆยี่ห้อครับก็จะเป็นมอเตอร์บาแฟงนี่ครับมอเตอร์บาแฟงก็คือใน e-bike ยังไงมันก็ต้องหนักตัวมอเตอร์ครับแต่ก็คืออยากจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆทราบเพราะว่ามันจะมีสเปคให้เราเลือกนะครับที่เป็นเมาส์เดียวกันแล้วก็นิยมมากๆก็คือมอเตอร์บาแฟง250 วัตต์แล้วก็มอเตอร์บาแฟง500 วัตต์ก็ลองดูสเปคครับมอเตอร์ที่เราเจอกันแล้วก็ชอบเป็นออปชั่นให้เลือกระหว่างเฟรมจีนทางเลือกทั่วไปก็คือจะเป็นมอเตอร์500 วัตต์แล้วก็มอเตอร์250 วัตต์นะครับถ้าเป็นบาแฟงเนี่ยชื่อรุ่นจะเขียนเลยตรงนี้เลยครับถ้า M ซีรีส์ M510 ถ้า M510 ก็จะเป็นมอเตอร์250 วัตต์นะครับแล้วก็ M600 ก็จะเป็นมอเตอร์500 วัตต์ครับข้อแตกต่างเป็นยังไงข้อแตกต่างระหว่างมอเตอร์250 วัตต์กับ500 วัตต์ก็แน่ๆครับที่เราฟังก็คือ500 วัตต์กินไฟกว่าแลกมาด้วยความแรงที่มากกว่าแรงบิดทอร์กที่มากกว่านะครับแล้วก็จากในเสือภูเขาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปแปลงเฟิร์มแวร์ครับมันก็จะตัดความเร็วช่วยเหลือประมาณ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้น250 วัตต์และ500 วัตต์ไปถึง25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เหมือนกันแต่แรงบิดต้นจังหวะกดจังหวะแรก500จะแรงกว่านะครับแต่ถ้าใครเอาไปดัดแปลงเพื่อเอาความเป็นปลายให้มากกว่านี้ปลดล็อกก็500จะเร็วกว่าแต่สิ่งที่แรกมาคือกินไฟกว่านะครับดังนั้นถ้าเป็นมอเตอร์250 วัตต์ใช้แบตสัก600 วัตต์ก็จะถ้าเรนจ์การใช้งานนะครับก็จะใช้งานได้ใกล้เคียงกับมอเตอร์500 วัตต์ใช้แบตประมาณ800 วัตต์แสดงว่าถ้าเราใช้มอเตอร์500 วัตต์แบตควรจะมา800 วัตต์อัพนะครับแต่ถ้าเราใช้มอเตอร์250 วัตต์แบตอาจจะเหลือแค่300 วัตต์หรือ600 วัตต์ได้ในกรณีนี้รุ่นนี้ที่ผมใช้มาฮอนก็คือจะมีสเปคแบตเตอรี่624 วัตต์คู่กับมอเตอร์250 วัตต์ซึ่งจะได้เรนจ์จากการคำนวณแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมลองก็ได้ประมาณสัก60 กิโลเพราะว่าผมเคยลองบางแบรนด์จีนบางแบรนด์นะฮะที่จัดการแบตได้ระดับหนึ่งแบตเขา300 กว่าวัตต์และมอเตอร์250 วัตต์วิ่งได้สักประมาณ30 กว่ากิโลหมดในโหมดอีโคนะโหมดคือตัวช่วยเหลือน้อยสุดแสดงว่าอันนี้แบต600 กว่าวัตต์คู่กับมอเตอร์250 วัตต์ก็60 กิโลยืนแต่รถผมคันนี้ก็จะเป็นแบต840 วัตต์คู่กับมอเตอร์500 วัตต์ก็น่าจะยืน60 กิโลได้เพราะว่ามันกินไฟกว่าก็จริงครับแต่ว่าจังหวะเราขี่ในทริปด้วยกันจนฟรีขามันก็ไม่ได้ใช้ไฟแล้วก็ตอนกดลูกบันไดก็อาจจะมีไฟมาช่วยตัวนี้มันจะมีกินกว่าเล็กน้อยแต่เราโชคดีที่เราได้ใช้แบตที่ใหญ่กว่าข้อเสียจุดหนึ่งที่เราต้องยอมรับไม่ใช่ข้อเสียมันเป็นข้อดีข้อด้อยอะเมื่อมอเตอร์ใหญ่กว่ามอเตอร์ใหญ่กว่าแบตก็ต้องใหญ่กว่าน้ำหนักรวมจะหนักกว่าถึงแม้บางที e-bike เนี่ยเราไม่ได้สนใจน้ำหนักมากนะครับแต่ว่าบางจุดเนี่ยมันเกินความต้องการของเราอย่างเช่นเอาข้อมูลจริงเลยครับอย่างเช่นแบตบาแฟง M510 250 วัตต์กับ M600 500 วัตต์น้ำหนักเปล่าเฉพาะมอเตอร์ครับตามสเปคต่างกัน1 กิโลก็คือตัว510เนี่ยหนัก 2.9 ตัว500 วัตต์หนัก 3.9 ต่างกันโลนึงตามมาด้วยแบตเตอรี่ที่ต้องมีความจุเพิ่มขึ้นอีกสัก 25-30% น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นอีก 25-30% เดี๋ยวผมชั่งดูว่าแบตเตอรี่800 วัตต์เนี่ยหนักเท่าไหร่แล้วก็คำนวณกลับไปนะครับว่า600 วัตต์จะหนักเท่าไหร่อั
อันนี้แบตเตอรี่840วัตต์ตามสเปคครับอันนี้เขียนไว้เลย 17.5 แอมป์48โวลต์840วัตต์น้ำหนัก 4.135 กิโลแบตเตอรี่840วัตต์เนี่ยหนัก4กิโลต้นๆนะครับ 4.135 4.136 ต้นๆดังนั้นถ้าเราลดเซลล์ข้างในจะเป็นแบตถึง8650นะครับลดเซลล์ข้างในให้เหลือความจุ624มันก็จะเบาลงอีกประมาณโลนึงก็โดยประมาณนั้นโดยประมาณบวกลบไม่มากตามนี้แสดงว่าถ้าเราเลือกสเปคเฟรมเดียวกันแล้วจะใช้มอเตอร์250วัตต์ใช้แบต624วัตต์เราจะได้น้ำหนักเบาลง2กิโลครับในระบบแบตเตอรี่และมอเตอร์อันนี้คิดในมุมที่เราต้องการเรนจ์ที่ขี่พอๆกันนะครับก็คือมอเตอร์ใหญ่แบตก็ใหญ่ขึ้นเรนจ์ขี่พอกันแต่เราได้แบตใหญ่ได้ความแรงกว่าได้ทอร์กสูงกว่าเล็กน้อยก็คือทอร์กจาก90เป็น120อะไรประมาณเนี้ยเล็กน้อยไม่มากคือถ้าผ่านเอาจริงถ้าผ่านกับอัตราทดเกียร์เฟือง50-52อ่ะจานหน้าทัก3-4อ่ะปีนได้เหมือนกันเพียงแต่ถ้ามอเตอร์ใหญ่กว่าในเนินบางเนินเราอาจจะใช้จานหน้า3-4หลัง50แต่พอมอเตอร์ใหญ่กว่าเราอาจจะใช้จานหน้า3-4หลัง42ขึ้นได้อะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างนะครับแต่ในความจริงก็ต้องเทสอีกทีแต่ก็ประมาณนี้ยกเว้นเราแรงขาเยอะก็เติมแรงขาเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆขาแรงอยู่แล้วเนี่ยเอามาเพื่อช่วยในการดันเนินบางเนินเพื่อเซฟเวลานะไม่ได้ว่าขาอ่อนอะไรแบบผมเนี่ยเซฟเวลาผมว่า250วัตต์บวกแบต640พอเบากว่ากันต้อง2โลนี้อีไบค์มีผลไหมไม่มีผลในการปั่นแต่มีผลในการยกเล็กน้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาชั่งเฟรมเปล่า semi assemble ก็คือเฟรมบวกสายต่างๆบวกมอเตอร์ด้วยเราจะใส่แกนล้อด้วยไม่รวมถ้วยคอนะครับจะได้ไว้เป็นข้อมูลกันว่าหนักเท่าไหร่ตัวนี้มอเตอร์บาแฟงรุ่น M600 500 วัตต์นะครับใช่เล่นเลยเฟรมเปล่า10กิโลจุด14ยังไม่รวมแกนล้อเล็กน้อยแต่ผมรวมแล้วกันครับเฟรมเปล่ารวมแกนล้อไม่รวมถ้วยคอและรัดหลักอาน 10.18 แต่เอาจริงถ้วยคอเหมือนเขาออกมาแล้วเขาอัดมาให้แล้วบนล่างโหเยี่ยมเลยแค่ใส่ลูกปืนกับถ้วยบนเองจบเลยก็คือมีถ้วยคอแต่ไม่ได้มีทั้งชุดนะครับก็ประมาณนี้เป็นข้อมูลใส่ถ้วยครบเซ็ตก็อีกนิดหน่อยก็เฟรม10กิโลแบตอีก4โลกว่ารวมๆก็14โลครับอะไรอย่างอื่นอีกสัก10กิโลรวมๆผมก็ตีว่าน่าจะสัก24โลเดี๋ยวประกอบเสร็จช่างให้ดูทีนึงเรื่องแบตเรื่องมอเตอร์ก็ไว้เป็นแนวทางก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ